เราก็จะต้องบำรุงหน้าเช่นกัน ใช่ เนาะ ครับ แล้วก็รวมไปถึงใครที่บอกว่าอยากที่จะได้กันแดดของเราก็ดูในเซตได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูหมดแล้วเหรอหมดแล้วแต่ละแบบเพราะว่าจะบอกว่า10 รางวัลของเราหมดเรียบร้อยสำหรับจะจไม่เป็นไรงั้นกลับมาที่ฟ้าให้น้อง เข้าใจคนเป็นภูมิแพ้นะคะมันควบคุมไม่ได้เอาเป็นว่าวันนี้โปรโมชั่นของเรานะคะวันนี้ตุนหรือว่าใครที่บอกว่าอยากที่จะแบบว่าอุดหนุน